ดี๋ยวจะไปถามหาเจ้าหน้าที่ก่อนว่าไปยังไงก้าวแขนด้วยก้าวแขนด้วยแขนด้วยเอามือขาดไปเลยจะไปแขนไว้ข้างหนึ่ง1 2 3โอเคปีหน้าถ้าร่ำรวยถูกหวยจะแบบใหญ่มาเริ่มต้นและแล้วก็มาถึงบึงกาฬในเวลาประมาณตี 2นะคะก็เลยออกไปกางเต็นท์นอนที่สวนกันนะคะบรรยากาศที่สวนตอนกลางคืนก็คือจะเย็นๆหน่อยเข้ากับการกางเต็นท์ได้ดีค่ะตื่นเช้ามาก็ไม่รีรอนะคะจะบอกว่าไม่รีรอก็ไม่ได้เพราะว่าออกสายกันเหลือเกินนะคะออกจากบ้านตอน 10 โมงเช้านะคะมุ่งหน้าไปที่บึงโขงหลงนะคะเพื่อที่จะไปน้ำตกถ้ำพระค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็มาถึงตรงน้ำตกถ้ำพระนะคะที่ใช้เวลานานเนี่ยก็คือทางค่อนข้างที่จะขรุขระบ้างนะคะบางจุดแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่มีป้ายนะคะก็หลงกันนิดนึงนะคะแล้วก็ GPS นะคะบางทีก็สัญญาณหลุดด้วยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่แถวตรงน้ำตกถ้ำพระนะคะทางลงเรือเดี๋ยวจะไปถามหาเจ้าหน้าที่ก่อนว่าไปยังไงค่ะน้ำเดียวพ่อใหญ่น้ำมันเป็นสิ่งมาเถอะครับบอกไหล2-3สายหน่อยๆนี่ถ้าเจ้าเรียนก็เรียนน้ำแกงน้ำอ่างนะครับแต่เขาไปได้อยู่มันบอกค่ะได้อยู่ครับอันมีคนขับไปส่งมีอยู่ลุงนะบอกอ๋อโอเคขอบคุณพ่อนังข้างในว่ามีของขายมันบอกค่ะแต่ว่าซื้อเขาไปกินบ่ได้บ่หรือจังไหนได้อยู่เนาะก็คือกินน้ำละเขาไม่ได้กินไม่ได้กินเขาที่จะต้องเขาไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยเอาไปเราซื้อแค่เครื่องดื่มไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะโอ้มองหอยไล่มองไหนมองเที่ยวคาเฟ่ไงไม่เขาไปข้างในนี่มันบ่มีของกินขายหรือเขาสิไปกินข้าวก่อนหิวบ่หิวแล้วเนาะไปกินข้าวก่อนสั่นบ้านนี้คือให้เขาสิขึ้นไปข้างในนี่จ้ามันต้องขี่เรือเข้าไปเพราะไงแล้วสิเป็นคนพาขับเรือเข้าไปขั้นเฮาบ่ออกมาไว้เฮาก็ไปกินข้าวจักคนต้มจังสิบ่เมื่อยเนาะก็สิกินข้าวตัวใจเย็นๆตัวหิวแล้วมันว่าไปใจร้อนๆเบิ่งหยังมันก็บ่แซ่บเนาะพ่อใหญ่กินยังก็ไปกินแหละแต่มีก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้มันสิกินยังก็กินแต่ว่าหม่องนี้เพิ่นปิดเบิดบ่คะครับมันคนหน่อยอ๋อโอเคงั้นไปกินตรงนู้นแหละไปถ่ายรูปด้วยหนูนะมันได้มองหอยไล่ผมบอกหอยไล่ค่ะก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะร้านค้าด้านในก็เลยปิดหมดนะคะก็เลยขับรถย้อนออกมาทานข้าวนะคะกันที่ห้วยไร่คาเฟ่นะคะคาเฟ่ที่อยู่ก่อนที่จะถึงน้ำตกถ้ำพระนะคะก็เดี๋ยวเอากล้องอันนั้นไปถ่ายเลยสิใช่ค่ะ
นั่นมาต่างคนเนี่ยต่างคนมันยังหายากเป็นสัก200เด็กที่เกี่ยวเนี่ยที่ตรวจสุดท้ายหน้าเป็นคนเสร็จเป็นมันไม่หงไม่แหลกอันเมื่อนำไปจุดไปอันทอดกระดิ่งของเราเอาไปตั้งนี่เหยียบเลยเหยียบนี่เลยไปนั่งข้างหลังมานั่งไปใกล้เนี่ยมานั่งสินะไม่ได้มาข้ามมานี่ข้ามตรงนี้มาเหยียบมานั่งอุ้ยนั่นแหละนั่นเราชูที่จะใส่ยังไงใส่อยู่บ่ใส่ได้ฝ่ายใส่หลุดใส่ไปเรือมันโค้งเหรอไปเยอะไปว่ายน้ำเป็นหรือยังเดือนกี่เดือนแล้วค่าตั๋วเรือเราไม่แน่ใจว่าคิดยังไงนะคะเราก็ลืมถามเพราะว่าเรามากันทั้งหมด5คนคุณลุงคิดเรา230 บาทนะคะจ่ายค่าตั๋วแล้วก็ลุยเสียดายมากเลยนะคะที่มาช่วงนี้น้ำตกเขาค่อนข้างที่จะแห้งนะคะมีน้ำน้อยมากนะคะอย่างที่เห็นเลยแต่จริงๆเราก็พอทราบข้อมูลจากคุณลุงมาแล้วนะคะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่เขามาเที่ยวกันน้ำจะค่อนข้างน้อยแต่ด้วยความที่เราอยากมาเนาะไหนๆก็มาแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูหน่อยแล้วก็ถึงน้ำน้อยยังไงก็ลงจุ่มสักนิดนึงค่ะไปได้ตรงนั้นน่ะจุ่มเลยห้ามฉี่นะปวดเหี่ยวก็ได้ถึงจะไม่มีเสียงสูดซ่าเย็นน่ะเย็นไหมเนี่ยดื่มมันเยอะดีเลยใช่มาแล้วตรงนี้นี่นะเฮ้ยสไลเดอร์ได้ป่ะดูนะโชว์สเต็ปหนึ่ง
หนูนาไปตากน้ำตกเปียกก็ไปเปียกไปอาบน้ำถือว่าได้เล่นน้ำแล้วนะคะถือว่าเป็นน้ำตกแล้วเนี่ยเฮ้ยของเราจะต้องไม่ธรรมดาต้องไปอันนู้นเริ่มหนาวแล้วลื่นหมดเลยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวลื่นหัวแตกนะได้แค่นั้นแหละคุณเก่งมันหนุกมากเลย อุ้ยมีปลาช่อนเล็กตัวเล็กๆได้แค่นั้นแหละมาแล้ว ความตะเกียกตะกายจุบๆได้แค่ได้แค่นี้ค่ะนาลองดิทำท่านี้นึงล้างนี่เร็ว เฮ้ย น้ำอุ่นขึ้นไม่ได้น้ำอุ่นเมื่อกี้โดนน้ำเย็นแล้วตอนนี้โดนน้ำอุ่นบ้างพอแล้ว น้ำอุ่นไหมอุ่นมาก โอเคนอนลงไปหลับตาด้วยนะมาตามเลยมันจะเละ นอนได้ไหมสุดแล้วก้าแขนด้วยอ้าแขนด้วยเอามึงใส่ลงไปเลยจับไปอ้าแขนด้วยข้างนึง1 2 3โอเคไปรอบหน้าแต่ครับไม่มาแล้วนะมันไกลพรุ่งนี้อาจจะไป แอคชั่นสิแอคชั่นท่าหนาวโอเคไม่ได้อันนี้ดูหน้ามันดิลองดูดิมันต้องสไลด์มาจากตรงนี้หรือเปล่ามันถึงจะไปไม่ใช่หรอกต้องมีแรงส่งโอ้มันไม่ลื่นลื่นไม่พอไปไม่ลงนะกลัวลงไปทางนู้นกันเลยไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเล่นน้ำพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ถึงเวลากลับกันแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในรีวิวที่คนเขามาเที่ยวกันในช่วงที่มีน้ำเยอะๆนะคะ น้ำตกถ้ำพระจะสวยมากนะคะ แต่ขนาดที่เรามาตอนที่น้ำน้อยเรายังรู้สึกเลยว่าน่ามาอีกถ้ามาอีกในช่วงที่น้ำเยอะคงจะฟินกว่านี้
บมาถึงบ้านก็กางเต็นท์นอนเหมือนเดิมเลยจ้าวันนี้คุณบุญมาเขามีเพื่อนด้วย ตื่นมารับบรรยากาศเช้าๆที่สวนยางนะคะแล้วก็ไร่ของคุณพ่อนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกลับที่กรุงเทพแล้วค่ะแล้วก็ช่วยคุณแม่นะคะ เก็บแป้งแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ คุณแม่เขาจะเอาไปขายนะคะเราก็ช่วยแม่เขาเก็บแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนกลับเราก็จะแวะไปที่วัดคำชะโนดค่ะแม่ไปไหว้คุณทรัพย์สักชุดเหรอคะ มันมีอยู่ในชุดอยู่ครับครับ นี่ก็ขึ้นศาลใหญ่ ถ้าจะไปไหว้คุณทรัพย์หรือก็อีกสักชุดนะคะนี่แนะนำเฉยๆแม่ไม่เป็นไร จ้า ค่ะ เอาบัตรประชาชนมา เอามาละอยู่นี่ ได้ไปขับขี่ก็ได้ค่ะ ครับผม ห้องน้ำหลังเล็กนะคะ จ้า ฝากเลยนะคะ โซหน่อย ห้องน้ำก่อนเลยไหม จ้าหันมาสิ หนูบอกแล้วว่าใส่กระโปรงมันจะยิ่งยากเห็นไหมทีนี้ สัมภาษณ์หน่อยยังไงกันไหนอ๋อเขามีพักเที่ยงอยู่ หมดแค่30 นาที 12:30 นาทีก็เปิดทำการอีกครั้งหนึ่งก็เป็นรอบบ่ายจนกว่าจะถึงเวลา 16:30 นาทีตรงทำการปิดนะครับคือปิดในเวลา 16:30 นาที ช่วงนี้ถ้ามาตอนเที่ยงนะคะเขาจะปิดทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนก็จะเปิดให้เข้าอีกทีประมาณเที่ยงครึ่งถ้ามาตอนเที่ยงก็จะต้องหยุดพักคอยครึ่งชั่วโมง ก็ใส่เปลี่ยนรองเท้าเหมือนเดิม ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้บาลัยสดมารบายสีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับสารเป็นจุดชมบ้านเมือง ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออกนะนะ หลวงปู่อยากให้ไหว้ ฮะหลวงปู่บอกให้ไหว้ก่อน เข้าซ้ายออกขวา ขึ้นบัตรเลยค่ะ นี่ทางเข้าทางนี้ ครับ ไม่มองเลย ค่ะหันมาคุยกับคนดูหน่อย ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะที่มาไหว้มากับพี่มา ปีที่แล้วเราไหว้แค่ ก็มาไหว้ มีใบสี ใช่แต่ปีนี้เรามีใบสีปีหน้าถ้าร่ำรวยถูกหวยจะแบบใหญ่มาเริ่มต้น ที่แพงที่สุดเลยใช่ไหม
รุงเทพนะคะ หลังจากที่มาไหว้หลวงปู่ศรีสุโธนะคะ มาทุกปีเรา2 ปีติดกันแล้วเนาะเดินทางกลับโดยส